ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช anel นี้ เรากำลังเฝ้าดูปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมที่น่าสนใจ แต่ก็น่ากังวลเช่นกัน นั่นคือการด้อยค่าของวุฒิการศึกษา หลังจากลงทุนทั้งเวลา แรงกาย และค่าใช้จ่ายจำนวนไม่น้อยเพื่อไล่ตามการศึกษาระดับสูง บัณฑิตในปัจจุบันกลับต้องเผชิญความเป็นจริงของตลาดแรงงานที่มีการแข่งขันสูงขึ้น และเต็มไปด้วยความปั่นป่วน และในประเทศจีน ปรากฏการณ์นี้ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หากในปี 2023 การว่างงานของคนหนุ่มสาวทำสถิติสูงสุด เพราะ Generation Z ปฏิเสธงานที่ใช้แรงงาน พวกเขาปฏิเสธงานคอลล่าน้ำเงินเพื่อรักษาศักดิ์ศรี ตอนนี้เรากลับเห็นสิ่งตรงกันข้าม คนหนุ่มสาวจีนต่างพากันละทิ้งความฝันที่จะทำงานในออฟฟิศติดแอร์แล้วหันไปเลือกงานด้านเทคนิค หรือแม้แต่งานที่ใช้แรงงานแทน อะไรคือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้ มันเป็นเพียงเรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นหรือเปล่า หรือเกี่ยวข้องกับความกดดันทางจิตวิทยาด้วย มาร่วมวิเคราะห์กันว่าทำไมงานที่ใช้แรงงานถึงถูกมองว่าเป็นเส้นทางอาชีพที่มีอนาคตสำหรับ Generation Z ในประเทศจีนในตอนนี้ ข้อมูลกลายเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจขนาดของปรากฏการณ์นี้ ตามรายงานของชาปินซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มรับสมัครงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ความสนใจของคนรุ่นใหม่ต่อภาพงานคอลล่าน้ำเงินเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ช่วงปี 2019 ถึง 2024 แสดงให้เห็นว่าผู้สมัครงานที่มีอายุต่ำกว่า 25 ปีสำหรับงานที่ไม่ใช่งานด้านเอกสารเพิ่มขึ้นถึง 165%การเพิ่มขึ้นที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในภาคโลจิสติกส์และการจัดส่งซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นมาถึง 800%ภาคงานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะเช่นช่างไฟฟ้าช่างกลไกและงานบริการในบ้านก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันโดยมีผู้สนใจเพิ่มขึ้นถึง 200%ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติแต่สะท้อนถึงการลดลงของอคติต่องานที่ใช้แรงงานผลลัพธ์เชิงบวกนี้ยังเห็นได้ในอัตราว่างงานของคนหนุ่มสาวที่เคยพุ่งสูงในช่วงกลางปี 2023 การเปลี่ยนแปลงด้านความสนใจนี้ค่อยๆทำหน้าที่เป็นวาล์วศิรภัยช่วยลดแรงกดดันต่อตลาดแรงงานอย่างช้าๆ ปัจจัยกำหนดอันดับแรกคือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะเศรษฐกิจพื้นฐาน นั่นคือช่องว่างรายได้ที่แคบลงในอดีตค่าแรงที่ต่ำเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ภาคงานคอลล่าน้ำเงินถูกหลีกเลี่ยงแต่ในทศวรรษที่ผ่านมาจากการวิเคราะห์ของดักเสือคอนซัลทิงพบว่าค่าแรงเฉลี่ยของแรงงานคอลล่าน้ำเงินเพิ่มขึ้นถึง 126%การเพิ่มขึ้นนี้สูงกว่าค่าแรงของงานคอลล่าขาวที่เติบโตเพียงประมาณ 30% ในช่วงเวลาเดียวกันอย่างมากในเชิงตัวเลขส่วนต่างของเงินเดือนรายเดือนระหว่างสองภาคงานนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนโยบายของรัฐบาลจีนที่มุ่งยกระดับคุณภาพการผลิตและบริการได้ผลักดันให้ค่าแรงในภาคส่วนเหล่านี้เพิ่มขึ้นโดยตรงเมื่อศักยภาพด้านรายได้เริ่มใกล้เคียงกันแรงจูงใจในการเลือกงานที่ถูกมองว่ามีศักดิ์ศรีสูงกว่าก็ย่อมลดลงตามไปด้วยเหตุผลประการที่ 2 คือความอิ่มตัวของตลาดแรงงานคอลล่าขาวและการเกิดขึ้นของภัยคุกคามทางเทคโนโลยีเมื่อจำนวนบัณฑิตมหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้นอย่างมากวุฒิปริญญาตรีก็ไม่ใช่คุณสมบัติพิเศษอีกต่อไปข้อกำหนดคุณสมบัติของบริษัทเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแต่โอกาสงานไม่ได้เพิ่มตามสัดส่วนสถานการณ์ยิ่งรุนแรงขึ้นด้วยความก้าวหน้าของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI งานที่มีลักษณะซ้ำๆและเป็นงานธุรการเช่นการวิเคราะห์ข้อมูลหรือการจัดทำรายงานสามารถถูกทำให้อัตโนมัติได้อย่างมีประสิทธิภาพโดย AI การแข่งขันจึงไม่ใช่แค่มนุษย์กับมนุษย์เท่านั้นแต่รวมถึงการแข่งขันกับเครื่องจักรด้วยในทางกลับกันงานที่ต้องใช้ทักษะทางกายภาพความคล่องแคล่วและการลงมือปฏิบัติจริงเช่นงานซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานหรืองานช่างยังค่อนข้างยากที่ AI จะเข้ามาแทนที่ความตระหนักด้านความมั่นคงของอาชีพในอนาคตทำให้ภาคงานคอลล่าน้ำเงินดูมีอนาคตที่สดใสมากขึ้นในสายตาของคนรุ่นใหม่สุดท้ายซึ่งสะท้อนลำดับความสำคัญของคน Generation Z ทั่วโลกอย่างชัดเจนคือปัจจัยด้านสุขภาพจิตและความเป็นอิสระในการทำงานคนหนุ่มสาวชาวจีนจำนวนมากรายงานว่าสภาพแวดล้อมการทำงานแบบองค์กรก่อให้เกิดความเครียดสูงชั่วโมงทำงานยาวนานที่รู้จักกันในชื่อ996และมีการควบคุมชีวิตส่วนตัวน้อยมากงานคอลล่าน้ำเงินมอบขอบเขตการทำงานที่ชัดเจนกว่า
เมื่อหมดเวลางานก็จบลงด้วยสิ่งนี้ทำให้เกิดความรู้สึกควบคุมชีวิตมากขึ้นและลดภาระทางใจที่ต้องแบกกลับบ้านบางคนยอมรับเงินเดือนที่ต่ำกว่าเล็กน้อยเพื่อแลกกับงานที่ตรงกับความหลงไหลหรือมีจังหวะการทำงานที่ยืดหยุ่นกว่ากระแสที่เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของค่านิยมคือสุขภาพจิตสำคัญกว่าศักดิ์ศรีทางสังคมนี่คือรูปแบบของการประท้วงโดยในต่อวัฒนธรรมการทำงานที่เป็นพิษการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาคการศึกษารายงานของ ADP Research แสดงให้เห็นว่าจำนวนผู้สมัครเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีและอนุปริญญาลดลงในทางกลับกันจำนวนผู้สมัครโรงเรียนสายอาชีพกลับเพิ่มขึ้นคนหนุ่มสาวในปัจจุบันเริ่มตั้งคำถามว่าการศึกษาระดับอุดมศึกษายังมีความสำคัญอยู่หรือไม่หากสุดท้ายปริญญาที่ได้รับไม่ได้ถูกนำไปใช้จริงและทิ้งไว้เพียงภาระหนี้พวกเขาจึงเลือกเส้นทางสายอาชีพที่เป็นทางเลือกที่ปฏิบัติได้จริงและมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าในการเข้าสู่ตลาดแรงงานปรากฏการณ์ในประเทศจีนนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติประเทศตะวันตกเช่นโปแลนด์สหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียก็แสดงแนวโน้มคล้ายกันนี่เป็นสัญญาณว่าตลาดแรงงานทั่วโลกกำลังเรียกร้องให้มีการประเมินคุณค่าของงานที่ใช้แรงงานและทักษะเทคนิคใหม่สำหรับผู้ชมทุกท่านคุณมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับการด้อยค่าของวุฒิการศึกษาในครั้งนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าความมั่นคงทางจิตใจและเส้นทางอาชีพที่มั่นคงกำลังก้าวขึ้นมาเหนือศักดิ์ศรีของงานออฟฟิศเชิญร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปของฉัน